สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะพาทุกคนไปชมร้านอาหารนะคะสไตล์ที่บอกเลยว่าหรูหรามากเหมือนไปเมืองนอกเลยนะคะซึ่งเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะคะอังกฤษนะคะทุกคนใครที่อยากมาชมดื่มด่ำบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆนะคะที่พัทยานี่เองก็อย่าลืมติดตามคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะทุกคน let's goเวนว่าพาจัวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพวกเราพาทุกคนมาที่ร้านอาหารที่บอกเลยว่าหรูหรานะคะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะฝรั่งเศสอังกฤษนะคะมารวมกันมาที่นี่เลยใช่ไหมพี่กวินใช่ครับ that's true ก็อยากจะบอกว่าเจ้าของที่นี่นะคะเขาออกแบบที่นี่มาให้เป็นชนบทของยุโรปเนาะให้เหมือนเรามาที่นี่แล้วสัมผัสเหมือนเราไปเที่ยวยุโรปเลยทั้งที่อยู่ที่พัทยานี่เองนะคะทุกคนซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมากแต่ว่าจะลงแผนที่ไว้ให้ว่าอยู่ที่ไหนเนาะที่นี่ก็จะมีหลายโซนด้วยกันนะคะกว้างมากๆเลยเดี๋ยวว่าจะพาไปดูว่าแต่ละโซนเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีนะคะก็คืออาราคอมปานค่ะทุกคนสามารถมาเยี่ยมชมกันได้เลยเนาะนี่ก็คือโซนของที่นี่นะคะซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยทุกคนว่าจะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะคะหรือส้มตำวิลล่าหรือว่าจะเป็นฟาร์มก็มีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมฟาร์มด้วยนะคะหรือจะเป็นกิฟต์ช็อปสำหรับของฝากนะคะนำไปฝากครอบครัวเพื่อนต่างๆก็มีเช่นกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมทุกโซนเลยนะคะไปชมกันเลยก่อนที่จะไปชมโซนต่างๆนะคะพวกเราก็พาทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมที่สวนค่ะมีทั้งน้ำพุแล้วก็โซนถ่ายรูปต่างๆมากมายเลยเนาะสำหรับโซนแรกนะคะเป็นโซนของส้มตำวิลล่าค่ะทุกคนใครที่ไม่ถูกปากกับอาหารยุโรปเนี่ยก็สามารถมาชิมอาหารไทยอาหารอีสานนะคะรสชาติแซ่บๆได้เลยนะคะทานอาหารไทยกันอิ่มแปร่แล้วก็อย่าลืมมาให้อาหารน้องม้ากันที่ฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนที่นี่ก็มีให้ถ่ายรูปกับสัตว์เลี้ยงน่ารักมากมายเลยนะคะใครที่อยากได้ของฝากน่ารักกลับไปฝากคนรักนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านกิฟต์ช็อปเนาะซึ่งก็มีของตกแต่งมากมายเลยบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะโซนสุดท้ายนะคะก็คือโซนของร้านอาหารค่ะทุกคนเรามาดูกันว่าอาหารจะถูกปากหรือเปล่า ค
คะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของร้านอาหารแล้วนะคะซึ่งเราก็ได้ออเดอร์นะคะทุกคนนี่ของวาจะเป็นน้ำสาวรสนะคะอิตาเลียนโซดาเนาะของพี่กวินเป็น I got a strawberry soda. What I do like is this company actually has biodegradable cups and biodegradable straws, so they actually care about the environment, which is neat. I like it. I'm all for that. ค่ะเราพูดถึงตัวแพ็กเกจตัวแก้วแล้วเนาะเราจะมาพูดถึงรสชาติกันนะคะทุกคน Let's try นะคะ And it's delicious. พี่กวินคิดว่าไงคะ I love it. It's very strawberry. ของวาก็อร่อยแต่แบบมันหวานไปนิดนึงสำหรับวาเนาะเรารู้สึกว่ามันเป็นสาวรสที่มันไม่ค่อยเป็นสาวรสเท่าไหร่แต่ว่าถ้าถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะคะแต่อาจจะหวานไปนิดนึงทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์อาหารไปแล้วก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนนี่สำหรับของวานะคะวาสั่งเป็นแซลมอนนะคะสเต็กแล้วก็จะมีพาสต้าเนาะบีบมะนาวลงไปไม่ใช่มะนาวเลมอน เลมอนนะคะลงไปตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็จะมารอดูกันเนาะส่วนของพี่กวินเป็นอะไรคะพี่กวิน Well, I got a burger. They normally come with a black bun, charcoal bun, but today they don't have any charcoal buns, so we've gone for white bread. But it's all good. น่าทานมากๆเลยซึ่งเราจะมาลองชิมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ Let's try it. Yeah, let's give it a go. สำหรับวานะคะว่ารู้สึกว่ารสชาติโอเคเลยแต่ว่าไอตัวเส้นกับตัวแซลมอนมันแข็งไปนิดนึงพอมันแข็งแล้วแบบเหมือนมันเย็นมันทำให้รสชาติมันดูไม่ค่อยจะแบบโดดเด้งออกมาสักเท่าไหร่นะคะโดดเด่นสักเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเส้นนุ่มกว่านี้แล้วก็แซลมอนนุ่มกว่านี้ว่าอาจจะดีกว่านี้นะคะแต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเคค่ะทุกคน About your Very good, but could be hotter. But it's nice. Yeah, very tasty. ใช่ค่ะรู้สึกเหมือนกันว่าของพี่กวินกับของวาเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันตรงที่มันไม่ร้อนมันทำให้เส้นมันเย็นแล้วก็แซลมอนเย็นแล้วก็อาหารมันดูขาดสีสันไปนะคะทุกคนแต่โดยรวมก็โอเคค่ะทุกคนซึ่งอาราคอมปานนะคะก็ตั้งอยู่ที่นี่เลยนาจอมเทียนนะคะใกล้ๆกับพัทยานะคะไม่ไกลเลยขับรถเดียวก็ถึงแล้วนะคะแล้วก็เวลาทำการอยู่ที่10 โมงนะคะถึงนี่ก็เป็นช่วงโควิดเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเป็นปกติก็คือวีคเอนถึง4 ทุ่มวันปกติถึง3 ทุ่มนะคะเราจะมาสรุปกันว่าทุกอย่างเป็นยังไงกับการมาที่นี่นะคะ about food โอเคสำหรับส่วนตัววาวรู้สึกว่าอาหารรสชาติอร่อยดีอร่อยมากเลยแต่ว่าด้วยการที่เสิร์ฟมาแบบเส้นแข็งแล้วก็ตัวแซลมอนแข็งเหมือนแบบทิ้งไว้จนเย็นแล้วก็หักไป1 ดาวเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมาในรูปแบบที่มันแบบร้อนกว่านี้นะ It's very nice. It's delicious food, but it could do with being a bit hotter. That's all. But it's nice food. The drinks I think are expensive. 140 baht. 154 including taxes for a lot of ice. It's only soda. I think that's expensive, but the food's very good. สะอาดนะคะสตาฟก็น่ารักทุกคนก็เป็นกันเองนะคะ
อยากจะให้มาสัมผัสบรรยากาศคือถ้าถามว่าราคามันแพงไหมในส่วนของราคาเรารู้สึกว่าบางอย่างมันแพงแหละแต่ว่าการที่เรามาเนาะแล้วเรามาเห็นบรรยากาศเห็นอะไรที่มันใหม่ๆสวยๆแล้วก็ทานอาหารอย่างเงี้ยตกมื้อละแบบ400-500ขึ้นแต่ว่าเราทานแบบนานๆทีทานไม่ได้ทานทุกวันทุกมื้ออย่างงี้มันก็ถือว่า ก็ถือว่า I คุ้ม think I think it's worth coming out and having a look around. And if you're enjoying these videos, we're going to show you a lot more nice places to come and eat lunch while you're in Pattaya. Subscribe. ค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะทุกคนวันนี้วากับพี่กวินก็ขอตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้นี้ด้วยนะคะถ้ามีความคิดเห็นยังไงหรืออยากให้เราพาไปที่ไหนเนาะวันนี้ก็พวกเราก็ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย Bye guys. See you next time. Oh. Walk towards me. สวัสดีค่ะทุกคนพวกเรา Queen. ว่า Pa. ทัวร์ Should we do that ก็ again? โอเค That was rubbish. โอเค1 2 3สวัสดีค่ะทุกคนพวกเรา There's loads of people walking. it's okay No, it's not. They might get picked up on the microphone. นั่นสิ Well, it looks like the kiddies and things running and go, yeah, let's have a look. So go on. อย่าลืมมาตามที่นี่กันนะคะทุกคน Do you want to talk about place and everything?